สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำเค้กสปันจ์สำหรับเค้กถาดหรือเค้กตักขนาด7 x 7 นิ้วค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะแจ็คจะอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเสร็จแล้วต่อไปเราก็มาเตรียมส่วนผสมสำหรับตีส่วนผสมได้เลยค่ะเริ่มจากการใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในโถค่ะจากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปค่ะแป้งเค้กเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็คนน้ำตาลและแป้งให้เข้ากันค่ะต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะจะใส่ไข่เบอร์2จำนวน4ฟองค่ะตอกไข่ทีละ1ฟองแล้วใส่แป้งไปในโถค่ะแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1ฟองหากว่าเจอไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะต่อไปให้ป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อค่ะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ Baby, you give me ice and fire. คนจนส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้ก็นำไปใส่เครื่องตีได้เลยค่ะเปิดเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วไล่จากระดับต่ำไปจนถึงระดับสูงค่ะตีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะเป็นสีครีมอ่อนหรือสีขาวและมีความข้นค่ะจะใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ5นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ของแต่ละท่านด้วยนะคะพอได้แบบนี้แล้วก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดโถ But I don't wanna miss you, baby. จากนั้นให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำค่ะและทยอยใส่นมสดลงไปเทไปเป็นสายทำตามคลิปเลยนะคะใส่จนกระทั่งนมสดหมดค่ะจากนั้นใส่กลิ่นวานิลาลงไปแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำ1นาทีค่ะต่อไปให้เราใส่เป็นน้ำมันค่ะจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเทเป็นสายลงไปในส่วนผสมค่ะแล้วก็ตีต่อไปอีก1นาทีค่ะหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนถ้าไม่มีน้ำมันมะพร้าวสามารถใช้น้ำมันพืชน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนล่าได้ค่ะเมื่อส่วนผสมเนียนดีแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถาดค่ะถาดที่ใช้เป็นขนาด7 x 7 x 2.5 นิ้วค่ะวางกระดาษรองอบด้านล่างใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเลยนะคะจากนั้นเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะจากอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะจะใช้เวลาอบที่ประมาณ25นาทีค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะเมื่อครบเวลานำเค้กออกมากระแทกเบาๆกับโต๊ะ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเสร็จตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กสปันจ์เสร็จแล้วก็นำไปตกแต่งเป็นเค้กถาดหรือเค้กตักได้ตามต้องการเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ